นี่คือมรสุมการทำความสะอาดบ้านที่แสนจะยุ่งยากและลำบากเครื่องดูดฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ราคาแพงกับเก๊กะท่านต้องแบกรับน้ำหนักดนหลายปีเพื่อทำความสะอาดแต่ยังบ่สะอาดทุกซอกทุกมุมก็เต็มไปด้วยฝุ่นละอองท่านสิปล่อยให้บ้านของท่านสกปรกจังซี่อีกจนต่อไปหรือบ่หยุดวงจรทำความสะอาดบ้านแบบเก่าๆแล้วปล่อยเครื่องดูดฝุ่น Dust Vacuum Cleaner เป็นผู้ช่วยท่านด้วยการเฮ็ดเวียกได้แบบ2ระบบในเครื่องเดียวนั่นคือพลังดูดด้วยระบบสูญญากาศและการเป่าที่ทรงพลังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์โอ้ถ้าจงสังเกตเบิ่งด้วยพลังดูดถึง800วัตต์ท่านสามารถดูดบักบุ่นที่มีน้ำหนักหลายจนลอยขึ้นได้ท่านจึงมั่นใจได้ว่าสิ่งสกปรกที่แอบแฝงในบ้านของท่านจะถูกดูดด้วย Dust Vacuum Cleaner โอ้นอกจากนี้พลังเป่าถึง800วัตต์มันสามารถเป่าล้มเบาะลอยน้ำหรือสิเป่ากงเบงอันใหญ่ได้ในเวลาบ่ดนทุกเกษตร PV Shopping ขอเสนอ Dust Vacuum Cleaner เครื่องทำความสะอาดแบบ 2 in 1ด้วยความสามารถดูดฝุ่นด้วยระบบสูญญากาศและการเป่าที่ทรงพลังถ้าจะมีเครื่องมือที่คุ้มค่าสะดวกสบายด้วยการออกแบบที่มีขนาดน้อยกระทัดรัดน้ำหนักเบานี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เห็นให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายๆท่านสิพกพาไปทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมตามที่ใจท่านปรารถนานอกนี้ยังมีสายสะพายเพื่อสะดวกสบายในการพกพาและหัวดูดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษจำนวน4หัวและหัวต่ออีก4หัวเพื่อใช้เป็นฟังก์ชันในการเป่านอกนั้นยังมีแท่งของการต่อเพื่อขยายความยาวรวม3แท่งเพื่อประสิทธิภาพของการทำความสะอาดทั้งหมดนี้เขาขอเสนอขายทานเพียงแต่ราคา 790,000 กีบแต่เดี๋ยวก่อนถ้าทานโทรมาซ้าวสายทับอิดลดเหลือเพียง 540,000 กีบพร้อมหับแปลงพิเศษไว้ดูดขนสัตว์เลี้ยงของทานโทรมาหาพวกเขาเลยที่เบอร์021254411ซุกเกษม PV Shopping บริการส่งตรงถึงเฮือนจัดส่งฟรีทั่วประเทศเห็นสินค้าแล้วมักจริงจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่อนได้ดอกเบี้ย 0%